คนยุคนี้อยู่กันไวค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันแบบที่ยังไม่ต้องแต่งงานเลยทำให้คนบางคนรู้สึกว่าจะแต่งหรือไม่แต่งชีวิตไม่เห็นเปลี่ยนไปแต่ในที่สุดแล้วการแต่งงานเราทำเพื่อครอบครัวเพื่อให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ที่สร้างเราและสร้างเขาขึ้นมาถ้าเขาไม่พูดไม่รู้สิพี่อ้อยว่าเราเองเป็นฝ่ายพูดก็ได้นะคะแต่ไม่ได้พูดเชิงตำหนิเชิงขอความเห็นเฉยๆค่ะมันมีหลายวิธีนะคะในการพูดเนาะแค่ไปงานแต่งงานเพื่อนฝูงหรือใครบางคนแล้วก็อาจจะลองเริ่มว่าถ้าเป็นงานเราบ้างจะเป็นยังไงดีนะ บางอย่างเขาเรียกว่าการหยอดเนาะพอหยอดลงไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับฟีดแบ็กกลับมาค่ะการตอบของเขานั่นแหละจับสังเกตให้ดีๆมันจะมีคำตอบจริงๆอยู่ในนั้นแน่นอนค่ะว่าเรายังเป็นอนาคตของเขาอยู่ไหม